สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้มาแบบฝนตกอ่ะหิวข้าวงั้นรุ่นพี่ว่าจะไปกินข้าวดักดำเบิดฝนตกก็จะไปอะพี่ยาแกไปรอแล้วที่ขับCBR 1,300มาน่ะกางเกงขาวด้วยอ่ะฝนตกก็จะไปอ่ะใจรักครับใจรักดีดหลังเบิดน่าจะใส่กางเกงยีนมาปะถึงดูไม่ดูเปื้อนแต่แกว่าในอำเภอไม่ตกนะนี้ทำเลยผมไม่ได้หรอกครับจากเปื้อนชัวเปิดแท็กชั่นดีกว่าวะ เสียวดื้นดูเรื่องไปปล่อยเฉยเดี๋ยวโทรตามพี่โอ้นักเรียนไม่ได้เสพวะไม่ได้ผู้สาวหน่อยถึงแล้วหิวเขายังไม่ได้กินอยู่บ่ายครึ่งจะบ่ายสองแล้วมันผิดแผนไงฝนตกก็จะออกมาแต่เที่ยงแล้วถึงแล้วน่าจะอยู่ KFC นี่ 3R กับ500ทัวริงเดี๋ยวกินข้าวก่อนโอเคครับก็นั่งนานอยู่เสร็จแล้วพี่โอไปเซเว่นกลับก่อนส่วนเรากลับก่อนส่วนเฮียเอกับพี่ยาก็กลับก่อนแล้ว
ผมนั่งต่อพีโอนิดนึงโอ้หนักอยู่เด้อไปว่าบนหนัก4:30มาแต่บ่ายครึ่งถึงบ้านและจ้าทางเขาหมู่บ้านไหมโอเคครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมฝากติดตามด้วยนะไปละบ๊ายบาย